大家好，在川普的贸易核弹之下呀，缅甸的地震呢逐渐要被人淡忘了，但是没有停啊。地震之后啊，又有火山喷发，是泥火山。那这个泥火山是怎么回事呢？我们看一下泰国电视台的报道。缅甸政府啊，真是一个确实没希望的政府。我们找不到任何官方的这个消息，所以只能从缅甸的电视台啊来看这个消息。ครั้งนี้เนี่ยยังไม่มีคำยืนยันนะครับว่าเป็นผลสืบเนื่องจากเหตุแผ่นดินไหวในเมียนมาหรือเปล่าแต่ว่าที่รัฐยะไข่จู่ๆเกิดภูเขาไฟโคลนครับปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงจนทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยออกอาการผวาไปตามๆกันครับปะทุขึ้นมาแล้วถามว่าใครจะกล้าเข้าใกล้ภูเขาไฟโคลนเนี่ยเวลาปะทุขึ้นมาจากชั้นดินใต้พิภพนะฮะลักษณะของมันจะเป็นโคลนมีอุณหภูมิสูงแตะ100 องศาได้เลยหรืออะไรพุ่งขึ้นมามันคล้ายๆกับบ่อน้ำพุร้อนนี่แหละพี่ไก่มุกแต่ว่ามันคือโคลนที่ทะลักออกมานะครับชื่อของเขาก็คือภูเขาไฟโคลนฮะครั้งนี้ปะทุขึ้นมาในพื้นที่ของรัฐยะไข่อยู่ทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของเมียนมานะครับคุณผู้ชมติดกับอ่าวเบงกอลแล้วตามรายงานระบุว่าพื้นที่ของรัฐยะไข่นอกจากส่วนที่เป็นแผ่นดินใหญ่แล้วยังจะมีส่วนที่เป็นเกาะแก่งต่างๆนะครับแล้วตามเกาะต่างๆเนี่ยปรากฏจุดที่ตั้งของภูเขาไฟโคลนเนี่ยหลายจุดด้วยกันทีนี้พอปะทุขึ้นมาก็ทำให้ประชาชนเนี่ยออกอาการอกสั่นขวัญผวาไปตามๆกันนะครับเพราะว่าการปะทุของภูเขาไฟโคลนเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากเหตุแผ่นดินไหวแต่ยังไม่มีคำยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าการปะทุของภูเขาไฟโคลนในพื้นที่ของรัฐยะไข่นั้นมีผลเกี่ยวเนื่องกับแผ่นดินไหวครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อ 28 มีนาคมหรือไม่แต่พอเกิดขึ้นหลังจากแผ่นดินไหวเนี่ยชาวบ้านก็อดคิดไม่ได้ไงทีนี้เนี่ยทีมข่าวของเรานะครับก็ไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าภูเขาไฟโคลนเนี่ยคืออะไรความจริงภูเขาไฟโคลนชื่อเรียกว่าเป็นภูเขาไฟแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ภูเขาไฟอย่างที่เรารู้จักกันภูเขาไฟตามปกติที่เรารายงานกันเนี่ยมันจะถูกขับเคลื่อนแรงดันจากพลังงานความร้อนใต้พิภพที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของแมกมาพอเคลื่อนตัวปะทุปู้ออกมาก็จะกลายเป็นลาวาซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตนะครับอย่างใหญ่หลวงเลยแต่ว่าภูเขาไฟโคลนนั้นจะไม่ใช่นะครับใต้พื้นดินที่ภูเขาไฟโคลนตั้งอยู่เนี่ยไม่ได้มีแมกมาไม่ได้ปะทุออกมาเป็นลาวาแต่อย่างใดแต่ว่าเกิดจากแรงดันที่อาจจะเกิดจากแก๊สที่ฝังทับถมกันอยู่ใต้ดินนี่แหละแล้วก็มีพลังงานความร้อนบางส่วนนะครับมันปะทุออกมาดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ปะทุออกมาก็จะเป็นโคลนร้อนๆแบบนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นภูเขาไฟโคลนซึ่งการปะทุเนี่ยก็มีผลสืบเนื่องมาจากหลากหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงดันจากแก๊สที่ฝังอยู่ใต้พิภพหรือการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนี่แหละที่คนไปโยงกันว่าเกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่นครมันดาเลย์โดยศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่เมืองสกายหรือไม่เพราะว่ามันดาเลย์กับเมืองสกายเนี่ยนะครับก็อยู่พื้นที่ตอนกลางค่อนไปทางตอนเหนือแล้วยักษ์ไข่ก็อยู่ทางภาคเหนือของเมียนมาแล้วการปะทุครั้งนี้ยังส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึง 1,331 กิโลเมตรที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยแผ่นดินไหวของเมียนมาก็ไม่ต้องแปลกใจว่ารัฐยะไข่ก็ต้องได้รับผลกระทบด้วยอย่างแน่นอนประชาชนก็เลยตอนนี้รอเฝ้าติดตามนะครับคำอธิบายจากผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าทางการเมียนมาก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วก็การสู้รบปรบมือกับชนกลุ่มน้อยก็เลยยังไม่มีคำอธิบายใดๆออกมาว่าภูเขาไฟโคลนที่ปะทุขึ้นมาในรัฐยะไข่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวไหมแล้วมันจะปะทุขึ้นมาเนี่ยแบบเนี้ยตรงจุดอื่นๆอีกไหมเพราะประชาชนเขาจะได้เตรียมตัวตั้งรับได้ทันแต่ก็ยังไม่มีการประกาศเตือนภัยหรือว่าชี้แจงอะไรออกมานะครับทำเอาชาวบ้านในอกสั่นขวัญผวาไปตามๆกันขณะที่ตัวเลขของผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันตัวเลขสรุปไว้เมื่อช่วงเย็นวานนี้เลยวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นตอนนี้ทะลุ 3,500 รายแล้วครับตัวเลขที่แน่ชัดเนี่ยระบุเอาไว้ที่ 3,564 รายส่วนยอดคนเจ็บนั้นพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่องฮะตอนนี้ทะลุ 5,000 คนเป็นที่เรียบร้อยยอดคนสูญหายอยู่ที่ 210 คนนะครับขณะที่ทางการเมียนมาก็กำลังรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่มีความสุ่มเสี่ยงว่าอาจจะพังถล่มเพิ่มเติมด้วยแต่เมื่อวานนี้อุปสรรคสำคัญที่เกิดขึ้นคือฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างหนักเลยช่วงเช้านานถึงเกือบ1 ชั่วโมงเต็มๆฮะแล้วพื้นที่ของนครมันดาเลย์เนี่ยหลายจุดเป็นที่ราบลุ่มนะครับ
ก็เลยเกิดความกังวลว่าไอ้ฝนที่ตกลงมาแล้วดินซับน้ำเข้าไปอาจจะทำให้โครงสร้างของอาคารเนี่ยมันซุดลงมาได้ง่ายขึ้นด้วยส่วนเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานระหว่างประเทศที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับบอกว่าตอนนี้ประชาชนอีกเป็นพันคนเลยยังคงต้องใช้ชีวิตกลางดินกินกลางทรายเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่ใช้ชีวิตอยู่กลางแจ้งเจอฝนกระหน่ำเข้าไปก็ต้องนอนทั้งเปียกๆแบบนั้นเต็นท์ไม่พออาหารไม่พอยารักษาโรคไม่พอน้ำไฟก็ยังไม่สามารถจะกู้คืนได้ระบบสื่อสารโทรคมนาคมต่างๆก็ยังไม่กลับมาใช้ได้ 100% นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรมโดยองค์การสหประชาชาตินะครับระบุว่าวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรมเนี่ยความจริงเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนแผ่นดินไหวแล้วเพราะว่านับตั้งแต่รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี 2021 นะครับ 4 ปีที่ผ่านมามีแต่การสู้รบมีแต่สงครามกลางเมืองประชาชนใช้ชีวิตไม่เป็นสุขไม่เป็นอันกินอันนอนเศรษฐกิจหยุดชะงักทำมาหากินก็ยากลำบากเป็นวิกฤตอยู่แล้วพอมาเจอแผ่นดินไหวซ้ำเติมเข้าไปถือว่าเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตเลยครับตอนนี้ก็เลยต้องร้องขอให้รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยหยุดยิงชั่วคราวก่อนตั้งแต่แผ่นดินไหวถล่มแล้วถล่มอีกนะครับรวมแล้วมากกว่า60ครั้งตัวเลขเมื่อวันพุธที่ผ่านมาพุธสัปดาห์ที่แล้วองค์การสหประชาชาติเนี่ยได้รับรายงานยืนยันนะครับว่ารัฐบาลทหารเมียนมาได้เปิดปฏิบัติการโจมตีชนกลุ่มน้อยเนี่ยวันพุธวันเดียวก็16 ครั้งด้วยกันตอนนี้ก็เลยต้องร้องขอนะครับว่าหยุดยิงก่อนถ้าเกิดยังยิงแบบนี้ถ้าเกิดยังทิ้งระเบิดอยู่แบบนี้จะขนข้าวขนของไปช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวได้ยังไงครับขณะที่ล่าสุดนั้นหน่วยงานของด้านสิทธิมนุษยชนของ UN เองเนี่ยได้ขอให้มีการประชุมระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยด้วยนะแล้วก็มีมาเลเซียด้วยนะครับเพื่อจะหาแนวทางในการช่วยเหลือชีวิตของประชาชนชาวเมียนมาที่ตอนนี้ประสบปัญหาวิกฤตซ้อนวิกฤตอยู่ด้วยครับประเทศไทยก็หลีกหนีไม่พ้นนะในการที่ต้องช่วยเหลือเขาเนื่องจากว่าบ้านเราก็อยู่ติดกันก็ต้องช่วยเหลือกันไปศักยภาพส่วนไหนที่เรามีมากกว่าเราก็ต้องช่วยเหลือแต่ว่าการช่วยเหลือจะไม่เป็นผลเลยหากรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยไม่ละทิ้งจุดยืนของตัวเองในการเดินหน้าโจมตีชนกลุ่มน้อยในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตแบบนี้ครับค่ะควรโฟกัสก่อนไหมว่าปัญหาไหนคือเรื่องสำคัญนะคะเราจะปล่อยให้ประชาชนอยู่ในสภาพแบบนั้นได้จริงๆเหรอคะก็มองคนละมุมนะเพราะว่ารัฐบาลเมียนมาเองก็กลัวว่าบรรดากลุ่มติดอาวุธเนี่ยเขาจะใช้ช่วงเวลาของการหยุดยิงเนี่ยมาสั่งสมกำลังสั่งสมอาวุธแล้วก็กระชับพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ好的，这就是泰国呀这个泥火山啊喷发的这么个情况啊，里边介绍的也很清楚了。这个泥火山的形成机理啊，它和普通火山是不同的，所以冒出来那个不是红的，不是红色的岩浆，是泥。这泥火山主要就是地下积累的气体，它的压力驱动，而不是岩浆的这个活动。所以地下沉积的这些有机物质啊，会分解产生甲烷啊，这些这个有机的气体啊。这气体在地下积累之后呢，压力逐渐增大，所以当地下的泥土和水的高压下呢，被气体喷射出去，就形成泥浆。所以压力到一定程度，它会随着这个地壳的这个薄弱环节啊向上移动，最后中喷发。温度也不会很高，100度左右啊。所以你说是不是地震带来的？有可能啊，有可能是地震带来的。那这个位置有多远呢？这个位置啊，其实离震中呢也不算很远啊。这种泥火山呢，一般是在沉积盆地，或者是在像若开邦这次的这个位置啊，就在孟加拉湾附近。我特意在地图上找了一下，这块这个构造啊，也确实是比较频繁的。我看一下我们做的这个地图啊，但是我在实时的地图上啊，并没有看到啊。我们看一下，震中。震中是在哪儿？是在这位置啊。这是缅甸地震的震中啊，曼德勒附近。那发生泥火山爆发的这个地方呢，叫纳嘎这个村庄。这个村庄呢，大家可以看到，它就在孟加拉湾的边上。实际上，在周边的小岛上啊，也经常发生这个泥火山喷发。就这个小村周边。那实际上，我用30米分辨率的卫星实时地图啊，看了昨天的。和这几天的图片没找到喷发的位置啊，看来这个喷发的地方不是太大，或者是我找的太近了，我在村庄附近找的。所以现在来说呢，这个缅甸地震啊，这个带来的这个影响啊，还是比较大的，很有可能呢，这次泥火山喷发啊，也是缅甸地震的一个
后续的灾害。那不管怎么说呀，和川普投放的核弹相比啊，缅甸地震的风头啊，已经概不顾懂王了。好吧，这就是关于泰国电视台报道的缅甸的泥火山的情况。谢谢大家收看，我们下次再见，拜拜。